สวัสดี วันนี้เราก็จะไม่เล่น USS Missouri กันนะเหมือนเดิมกดผิด USS Missouri AA ค่อนข้างยิงดี แน่นอนนะว่าเรือสหรัฐทุกลำAA ยิงดีอยู่แล้ว ปืนลากก็ค่อนข้างดี เรือ Missouri ใช้ดาวทองซื้อ720,000นะ ก็เป็นเรือที่ดีนะสำหรับมือใหม่แนะนำเลยเป็นเรือระดับ5นะ แต่เมื่อก่อนมันเป็นเรือระดับ4อันนี้เข้าอัปเดตมากลายเป็นเรือระดับ5โอ้โหพิฆาตก็เรือลาดตระเวนก็เรือโอ้โห
คืนไม่ได้กินนะ กินเมื่อวานตอนเย็นไป อ่า เดี๋ยวชงน้ำเย็นเอาก็ได้เนี่ยได้ดาวข้าวมาค่อนข้างเลขสวยเลยนะ5,999นี่ก็คือการเล่นทั้งหมดของมิสซูรี่